พร้อมค่ะค่อยๆเดินอย่าเบียดกันนะตกน้ำค่อยๆเดินอุ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะสวยอ่ะอย่าเดินช้าๆลูกสาวอย่ามาเดินเร็วกับป้าถ่ายวิดีโออยู่หนูต้องค่อยๆเดินมาครับมีเป็ดด้วยค่อยๆเดินทีละอันนั่นมาแล้วเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้วหนูขอไปได้ไหมแม่ แม่ถ่ายวิดีโออยู่ใจเย็นดิวุ้ยมาสวยมากเลยอะ